ลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายของสุขภาพดีวิถีไทยจีนค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับช่องทางในการติดตามรับชมค่ะจาน PSI Big 4 หมายเลข 123 จาน GMMZ หมายเลข 58 รวมถึงเคเบิลท้องถิ่นทั่วประเทศและรับชมผ่านทางแอปของ PSI AAS Play True ID และ Lux TV ค่ะชมรายการย้อนหลังผ่าน YouTube ชมรายการสดผ่านทาง Facebook Live ไทย CCTV ค่ะฝากคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวสารสำคัญของทางสถานีด้วยค่ะและคุณผู้ชมยังสามารถโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามเอาไว้ได้เรื่อยๆเลยนะคะ02-102-6116ค่ะพูดคุยกันต่อค่ะคุณหมอลิ่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับใครที่สังเกตตัวเองแล้วว่าทำไมยิ่งกินยิ่งผอมนะคะค่ะคือสาวๆเนี่ยอย่าชะล่าใจไปอย่าดีใจอย่าดีใจไปว่าแบบโอ้ตายแล้วเนี่ยฉันโชคดีจังเลยกินเท่าไหร่แล้วก็ไม่อ้วนนะคะคือให้มองอย่างหนึ่งว่าถ้าเรากินอาหารที่มันอ้วนมันก็อ้วนโดยทางธรรมชาติอยู่แล้วแหละถ้าคุณกินไขมันเข้าไปกินแป้งกินน้ำตาลเข้าไปเหตุผลอะไรที่จะไม่อ้วนใช่ไหมคุณหมอใช่มันต้องอ้วนอยู่แล้วล่ะยกเว้นว่าคุณไปเอามันไปใช้เป็นพลังงานหมดจดซึ่งก็ยากมากถูกไหมยากมากกับการที่เราจะใช้เขาหมดจดเพราะโดยพฤติกรรมของคนเมืองในพฤติกรรมกินเสร็จแล้วนั่งนะแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็อาจจะอยู่แบบคับแคบอยู่ในคอนโดแล้วสถานที่ทำงานก็กับอาหารก็ไม่ได้จะต้องแบบเดินไปกินเพราะฉะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของคนเมืองหรือคนทำงานเนี่ยก็คือกินแล้วก็นั่งอยู่กับที่แล้วก็ไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยคนเรากินเข้าไปเนี่ยยังไงก็ต้องอ้วนขึ้นนะถ้าไม่ได้มีการเอาไปใช้มันอย่างแบบหมดจดเพราะฉะนั้นถ้าเรากินแล้วเนี่ยผายผอมมันต้องผิดปกติตั้งข้อสังเกตเอาไว้เลยตั้งข้อสังเกตเอาไว้เลยว่าผิดปกติยกเว้นว่ากินมากแล้วระบบกลไกการเผาผลาญของคนคนนั้นน่ะดีมากแต่ดีในความหมายของหมอในตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่ากินมากเท่าเดิมน้ำหนักก็เท่าเดิมคือไม่ได้อ้วนน้ำหนักเท่าเดิมแต่ถ้ากลุ่มคนที่3-4ที่น่าจะต้องระวังก็คือว่ากินเท่าเดิมแต่ร่างกายผายผอมลงไปเรื่อยๆอันนี้ผิดปกติแล้วนะคะผิดปกตินะการทรงตัวก็อาจจะเขาเรียกนะภาวะทรงตัวงนเงนการทรงตัวอาจจะไม่ดีอาจจะใช้วิธีการที่ลองยืนประชิดเอาเท้าประชิดกันนะแล้วก็ยืนตรงพอยืนตรงเอาเท้าประชิดแล้วก็ลองดูซิว่าร่างกายเราตรงไหมการทรงตัวเราหมายถึงว่าสมดุลของเรามันจะเสียไปเหรอคะถูกต้องถ้าเกิดเราเนี่ยคนที่มีน้ำหนักลดลงไปเยอะๆโดยเฉพาะคนที่มีเซลล์ในร่างกายที่ผิดปกติมาช่วยกินนี่แหละก็คือเซลล์มะเร็งนี่แหละลองเอาเท้ายืนชิดกันนะคะชิดเลยใช่ไหมคะชิดกันเลยค่ะแล้วก็ลองยืนอยู่สักพักหนึ่งลองดูซิว่าเราเอ็นไหมเกร็งใช่ถ้าเหมือนเซจะล้มรู้สึกเหมือนเซจะล้มอันนี้ก็อาจจะต้องสงสัยเหมือนกันค่ะนะคะอันนี้คือก็เลยเป็นการตรวจเช็คเป็นการดูร่างกายนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ควรจะดูก็คือว่ามันมีความปกติในส่วนไหนเนี่ยหมออยากฝากให้ดูพ่วงเพิ่มเติมไปด้วยอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นในส่วนของมะเร็งในส่วนไหนถ้าเราบอกว่าเราเป็นมะเร็งในส่วนของลำไส้ใหญ่ก็ต้องไปดูเรื่องอุจจาระถ้าเราเป็นในเรื่องของระบบทางเดินอาหารก็ต้องดูอุจจาระด้วยเหมือนกันแต่ถ้าเราเป็นในเรื่องของมะเร็งที่ตับตรงนี้อาจจะค่อนข้างเจอยากหน่อยต้องไปตรวจใช่ไหมคะกว่าจะเจอได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลากว่าจะตรวจเจอในมะเร็งในส่วนนี้ซึ่งมะเร็งในส่วนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเราเองเนี่ยจะทำร้ายมันยกเว้นว่าเราไปกินอาหารที่เขาเรียกอาหารสุกๆดิบๆแล้วก็เกิดความเครียดสะสมมากมายที่เราเคยพูดในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นฝีที่ตับหรือจะเป็นอารมณ์ที่ตับที่ไปทำร้ายตับเราเองแล้วก็ก่อเกิดความร้อนแผดเผาไหม้จนทำให้เนื้ออวัยวะภายในร่างกายของเราเนี่ยแห้งเกรียมแล้วก็แปรสภาพก่อให้เกิดเป็นมะเร็งซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดูร่างกายเราเองได้นะคะอาจจะยังไม่ต้องวิตกกังวลเกินไปคือให้มองอย่างนี้ว่าถ้าร่างกายผิดปกติแล้วเรารู้ตั้งแต่เนิ่นๆรีบไปตรวจรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าแบบเราคิดว่าเราไม่ใช่หรอกมั่นใจในตัวเองมากเกินก็ให้ลองดูจากการขับถ่ายจากการปัสสาวะจากเหงื่อจากกลิ่นสิ่งเหล่านี้ให้ดูว่าถ้าข้างในร่างกายเราเนี่ยมีของไม่ดีมีของบูดเน่ามีเนื้อไม่ดีนะเซลล์มะเร็งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สะสมที่ไม่ดีอยู่ในร่างกาย
กินเหงื่อที่ออกมามันก็จะผิดปกติ มันมีกลิ่นออกมาเลยเหรอคะหมอ มันจะเป็นกลิ่นเหงื่อที่ไม่ใช่แบบกลิ่นสะอาดกลิ่นเหงื่อปกติกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นไปตามธรรมชาตินะคะมันจะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวแล้วก็ผิดแปลกไปกว่าปกติทั้งในเรื่องของปัสสาวะอุจจาระแสดงว่ามีของเสียในร่างกายเราแล้วใช่ไหม ถูกต้องค่ะอันนี้ก็ กลิ่นพิเศษ ไปตรวจค่ะไปตรวจก็จะดีกว่าค่ะเอาละค่ะไปดูคำถามนะคะแฟนๆรายการฝากไว้ในแฟนเพจ Facebook ไทย CCTV ค่ะคำถามแรกถามว่ากินมากแต่ผอมเกี่ยวกับพยาธิหรือเปล่าคะอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตได้นะคะค่ะก็อย่างที่เราบอกว่ามันมีอะไรมาช่วยกินถ้าตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีตัวพยาธิมาช่วยกินอันนี้ก็จะโชคดีหน่อยถูกไหมคะว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นจากคนเด็กๆนะหรือว่าแม้กระทั่งเป็นจากบางกลุ่มบางคนที่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆก็จะมีพยาธิมาช่วยกินแต่ถ้าเราไม่ได้กินของแบบนั้นก็อาจจะไม่เกี่ยวกับพยาธิใช่ไหมคะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราควรถ่ายพยาธิทุกๆกี่เดือนหรือว่ากี่ปีดีคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยพูดในเรื่องของการสังเกตอุจจาระนะคะการลงไปมองอุจจาระก่อนที่เราจะกดชักโครกลงไปตรงนี้ก็สำคัญนะคะลองดูว่ามันมีอะไรแปลกปลอมปนเปื้อนออกมาจากอุจจาระเราหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงนะไม่ได้อยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงของการที่จะมีโอกาสเป็นพยาธิไม่ได้กินอาหารที่ไม่สะอาดผักสดที่ไม่ได้ล้างแล้วก็เขาเรียกอะไรใช้ชีวิตเป็นตามปกติไม่ได้มีสิ่งที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายตรงนี้เราก็ร่างกายสามารถที่จะดีท็อกโดยกลไกทางธรรมชาติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีภาวะสุ่มเสี่ยงเราก็อาจจะจำเป็นช่วยในเรื่องของการดีท็อกเข้าออกไปนิดนึงกำจัดสิ่งที่เกินออกไปก็อยู่ตรงที่ว่าสิ่งที่เกินนั้นมันคืออะไรค่ะคำถามต่อไปค่ะกินแต่ละมื้อไม่มากค่ะแต่ว่ากินบ่อย 5-6 มื้อต่อวันแต่ว่าน้ำหนักไม่ขึ้นผิดปกติไหมคะอย่างนี้ไม่ผิดนะอาจจะเป็นคนที่ชอบกินจุกจิกใช่ชอบซอยเป็นมื้อย่อยๆแทนที่จะกินมื้อหนักวันละ3 มื้อแต่กลับกลายเป็นวันละ6 มื้อแต่ว่าเอามาแบ่งเป็นมื้อย่อยๆในปริมาณที่น้อยกว่าใช่ไหมคะทีนี้ต้องลงไปละเอียดอีกนิดนึงว่าไอ้ที่ทานซอยย่อยในเป็น6 มื้อ5 มื้อ6 มื้อเนี่ยทานอะไรอาจจะต้องซอยย่อยตรงนั้นไม่ใช่ว่าเป็นขนมจุกจิกนะคะคือหมอเป็นห่วงว่าอาจจะเป็นคนที่เบื่ออาหารแล้วก็ชอบทานแต่ขนมจุกจิกแป้งขนมปังทานแต่ของหวานอันนั้นไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดโรคอื่นตามมาอีกนะคะคำถามต่อไปค่ะฝังเข็มสามารถรักษาอาการได้ไหมคะคือการฝังเข็มเนี่ยเพื่อรักษากลุ่มอาการที่ต้องบอกว่าอาการที่กินมากแล้วผายผอมก็ต้องมามองว่าผายผอมแล้วเป็นมีเซลล์มะเร็งนะหรือผายผอมแล้วเป็นเพราะว่าจากระดับฮอร์โมนอันนี้ก็ต้องมาดูตรงนั้นอีกด้วยเหมือนกันคือถ้าเป็นในเรื่องของแพทย์จีนเราจะเน้นในเรื่องของการสร้างภูมิต้านทานอันดับแรกเลยสร้างภูมิต้านทานแล้วก็ไปหากลไกสาเหตุว่าภาวะนี้มีเรื่องเบื่ออาหารไหมหรือไม่ได้เบื่ออาหารหรือมาจากภาวะที่เจ็บไข้ได้ป่วยเรื้อรังมานานๆแล้วเกิดภาวะชีพองร่างกายพองก็ต้องไปสร้างหาสาเหตุแล้วก็สร้างตรงนั้นขึ้นมาปรับให้ร่างกายต่อสู้กับโรคอื่นให้ได้ซึ่งถ้าเป็น2 โรคร้ายสิ่งที่แพทย์จีนจะทำคือต้องสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาให้ได้แล้วก็ค่อยๆกระจัดพิษอันนี้นี่คือในทางของแพทย์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใช่หรือจะใช้ในเรื่องการฝังเข็มร่วมด้วยกับการใช้ยาจีนค่ะมียาจีนตัวไหนบ้างไหมคะที่สามารถป้องกันแล้วก็รักษาอาการได้ค่ะมันไม่สามารถบอกเป็นตัวได้จริงๆมันเป็นในเรื่องของกลุ่มตำรับซึ่งอยู่กับคนนั้นซึ่งเราจะต้องผ่านการตรวจวินิจฉัยก่อนเพราะว่าแต่ละคนร่างกายไม่เท่ากันต้องตรวจก่อนแล้วก็วินิจฉัยก่อนด้วยทีนี้เนี่ยพูดถึงถ้าจะมาทานเป็นยาอะไรเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากเราไปดูในเรื่องของอาหารดีกว่าไหมคะที่แบบจะต้องดูแลตัวเองแล้วทำยังไงให้ร่างกายมันเกิดความสมดุลมากกว่าใช่ไหมคะคือถ้าเป็นในเรื่องของอาหารถ้าเราป้องกันไม่ให้ร่างกายเราเนี่ยมีภาวะสุ่มเสี่ยงเรื่องของเซลล์มะเร็งเราก็ควรจะรับประทานหลากหลายสีสันที่เราเคยมักจะพูดกันว่าก็ทานอาหารในครบ5 สีเลยเลือกรับประทานผักผลไม้ที่จะมีเขาเรียกนะมีอนุมูลของมันที่จะมาแอนตี้สารออกซิเดตก่อเกิดสารออกซิเดชันเพื่อไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระจะพอเมื่อไหร่ร่างกายเกิดอนุมูลอิสระมันก็นั่นคือเซลล์มะเร็งในการที่จะไปจับเกาะตัวนั้นตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารใหม่ๆสดๆนะคะหลีกเลี่ยงอาหารปิ้งย่างอย่างที่เราก็เคยรู้จักกันดีรับประทานวิตามินให้มันมากๆอันนี้ก็คือจะป้องกันในเรื่องของเซลล์มะเร็ง
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ควรจะเลือกที่จะดูแลในเรื่องของภาวะอารมณ์เพราะเราบอกแล้วว่าคนที่มีภาวะที่จะเกิดในเรื่องของไทรอยด์ก็คือคนที่มักจะมาจากในเรื่องของภาวะอารมณ์ที่ไม่ปกติคุณหมอคะคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันมาจากอารมณ์ก่อนเลยเหรอคะหรือว่าเป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยโดยต้นเหตุของโรคนี้นะโดยส่วนใหญ่เลยมาจากภาวะอารมณ์ที่เครียดง่ายเหรอคะที่ผิดปกติไปไม่ว่าจะเป็นการเก็บกดเครียดง่ายหรือระดับฮอร์โมนที่มันรวนกันเองที่อยู่ในร่างกายหมายถึงพอเครียดก่อนแล้วเนี่ยฮอร์โมนก็เลยปั่นป่วนค่ะที่เรามักจะเคยได้ยินว่าเมื่อไหร่ที่เราเครียดแล้วประจำเดือนจะเลื่อนใช่แล้วประจำเดือนก็คือฮอร์โมนชนิดนึงมันมีกลไกในการที่ควบคุมฮอร์โมนเขาเรียกนะการจะมีประจำเดือนคือต้องใช้ฮอร์โมนในการที่จะควบคุมถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่อารมณ์เรารู้สึกเครียดแปรปรวนระดับฮอร์โมนก็เปลี่ยนแปลงประจำเดือนก็เลยเลื่อนมาไม่ปกติฮอร์โมนไทรอยด์ก็เหมือนกันฮอร์โมนไทรอยด์ก็เหมือนกันนั้นภาวะอารมณ์เนี่ยมีความสำคัญค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ภาวะอารมณ์เราค่อนข้างดีเบิกบานออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ช่วยได้ดีที่สุดต้นทุนน้อยที่สุดไม่เปลืองค่าใช้จ่ายใช่แต่ว่าต้องมีวินัยนิดนึงมีวินัยนิดนึงค่ะอย่างเช่นตื่นขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่านั่งดูอยู่แต่หน้าจอทีวีถูกไหมคะต้องรู้จักที่จะบริหารร่างกายขยับเขยื้อนร่างกายหมอเคยมักจะพูดเสมอว่าให้เดินมากกว่านั่งแล้วก็ให้นั่งมากกว่านอนต้องขยับตัวอยู่ตลอดเวลานะคะให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวนะคะนี่คือเคล็ดลับง่ายๆเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเอาไปใช้ได้ในคนทุกเพศทุกวัยนะคะคุณหมอในคนแก่ก็ยิ่งดีเลยนะคะขยับตัวเบาๆเดินเบาๆไม่ต้องถึงกับวิ่งใช่ไหมคะใช่ค่ะทำงานบ้านช่วยได้ไหมคะทำงานบ้านเบาๆอย่างน้อยเราก็ได้มีการขยับเขยื้อนร่างกายถูกไหมคะแล้วก็ยังทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองเรามีคุณค่าจะได้ไม่เบื่อนะคะจะได้ไม่เบื่อค่ะใช่ค่ะวันนี้หมดเวลาของสุขภาพดีวิถีไทยจีนแล้วค่ะท้ายนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะมอบของขวัญเพื่อสุขภาพมอบหลินจือมินค่ะและขอบคุณไตรลาจีน่าผลลัพธ์ที่คุณสัมผัสได้สอบถามเพิ่มเติม1577ค่ะและท้ายนี้ย้ำอีกครั้งค่ะช่องทางในการรับชมจาน PSI Big 4หมายเลข123ค่ะจาน GMMZ หมายเลข58รวมถึงเคเบิลท้องถิ่นทั่วประเทศและรับชมผ่านทางแอปของ PSI AAS Play True ID และ Lux TV ค่ะชมรายการย้อนหลังผ่าน YouTube ชมรายการสดผ่านทาง Facebook Live ไทย CCTV ฝากคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะและโทรศัพท์เข้ามาฝากคำถามเอาไว้ได้ที่02-102-6116ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอลี่ค่ะค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับเรา2คนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ